หยุดเรื่องกันค่ะ ถ้าคุณกำลังหาที่พักติดทะเลจริง เดินถึงจริง ราคาไม่แรง ต้องดูให้จบพูลวิลล่าบางเสร่ติดทะเลแค่ 150 เมตร เดินออกจากบ้าน ไม่ถึง 3 นาที เหยียบหาด น้ำใส บรรยากาศดีมาก บ้านหลังนี้ได้ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ นอนได้สบาย 10-12 คน หารกันตกคนละไม่กี่ร้อย แต่ได้บ้านทั้งหลัง ไฮไลท์เด็ดสระว่ายน้ำส่วนตัว พร้อมสไลเดอร์ คาราโอเกะ โต๊ะพูล ไฟเทค ครบ ไม่ต้องออกไปไหน ปาร์ตี้ได้ทั้งคืนเอาปิ้งย่าง ครัวครบ ตลาดซีฟู้ดบางเสร่แค่ 5 นาที แถมมีจักรยานให้ปั่นฟรี ไปคาเฟ่ริมทะเลอีก และที่สำคัญ เป็นเพ t เฟรนลี่ เด็กเล็กพักฟรี จอดรถได้หลายคันทักแชทมาจองวันไว้ก่อนเลยค่ะ โทร 062-867-8768 พูลวิลล่าบางเสร่ติดทะเลจริง ไม่จกตา จองก่อน ได้ก่อน